สวัสดีครับผมโรจน์ จำมิลาดครับวันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปดูครับนี่ครับระบบจัดเต็มครับในรถ HR-V คันนี้ครับพลาดไม่ได้ครับใครที่ใช้ HR-V รุ่นนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าดูคันนี้เลยครับนี่ครับเปิดเบสมันมากครับนี่ข้างหลังไม่มีอะไรเลยนะครับเรียบร้อยครับแต่นี่ครับซับหลุมยางอะไหล่ท็อปพาเลทครับต้องบอกว่าเป็นซับหลุมยางอะไหล่ตอนนี้ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยครับเพราะว่านี่ครับผมเปิดลอยๆอย่างนี้นะฮะแต่เบสเต็มครับนะครับแล้วดูครับคันนี้ครับยังมีระบบจอ Android นะครับถึง3จอครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่าลูกเล่นเป็นยังไงบ้างโอเคครับนี่คือหัวหมอนหลังครับ10 นิ้วครับระบบ Android ครับตอนนี้ดูทีวีดิจิตอลอยู่ครับภาพคมชัดเลยครับแล้วเราออกจากทีวีดิจิตอลครับไปดูระบบ Android ครับนี่ครับทัชสกรีนครับไหลลื่นครับข้างหลังก็สามารถจะดู YouTube Google Map หรือว่าจะเป็น MX Player นะครับได้หมดเลยนะครับนี่ครับระบบ Android ทัชสกรีนนะครับผมลองแตะสัมผัสดูเองครับลื่นไหลนะครับโอเคนี่คือข้างหลังครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับโอเคตอนนี้ผมอยู่ในรถ HR-V นะมาดูข้างหน้ากันครับตอนนี้กำลังฟังเพลงครับต้องบอกว่าชุดนี้ครับลำโพง Mercury ครับแล้วก็ซับบ็อกยางอะไหล่โทษครับซับหลุมยางอะไหล่ครับเบสหนักครับเดี๋ยวเรามาดูเพลงตั้งแต่แรกครับนี่ครับผมเร่งเสียงเลยครับเบสหนักมากครับไม่ต้องเสียเวลาตีตู้เลยครับนี่ครับแล้วก็เรามาดูครับดูแอปพลิเคชันครับลูกเล่นครับลูกเล่นครบครับทัชสกรีนไหลลื่นครับแล้วดูครับรถ HR-V คันนี้เห็นไหมครับจออลังการมากตรงรุ่นครับไม่บังแอร์ครับนี่ครับดูรูปทรงครับนะครับแล้วก็มีระบบกล้อง360ด้วยใช่ไหมครับนี่ครับผมกดให้ดูระบบกล้อง360นี่ครับตอนนี้เราเป็นตอนคืนด้วยครับนี่ครับเรากดไฟเลี้ยวนะครับรถก็เลี้ยวครับเลี้ยวซ้ายนะครับขวานะครับถอยหลังครับถอยหลังนี่ครับนี่ครับเห็นด้านหลังเลยครับแล้วที่สำคัญดูครับภาพคมชัดมากครับนี่ครับแล้วถ้าเราใส่ USB เข้าไปนะครับยังมีระบบบันทึก4จุดให้เรียบร้อยด้วยนะครับกล้องตัวนี้นะครับโอเคเรามาจากกล้องแล้วครับมาดูลูกเล่นของ Android กันนะครับว่ามันเวิร์กแค่ไหนครับกลับไปที่ Android นะครับนี่ครับรวดเร็วง่ายมากครับ Google Map นี่ครับเราจะไปที่ไหนสั่งงานด้วยเสียงเลยครับ Beacon Square รวดเร็วมากครับมาเลยครับ Beacon Square ครับ Google Map ก็เป็นการเดินทางที่เราสามารถจะแพลนการเดินทางล่วงหน้าครับรู้ว่ารถติดแค่ไหนครับเห็นไหมตอนนี้สีฟ้าหมดแสดงว่ารถไม่ติดเลยนะครับนี่ครับแล้วที่สำคัญครับผมดูจากตรงนี้ภาพใหญ่สะใจมากครับโอเคจาก Google Map ครับ YouTube นะครับ YouTube เลยครับนี่ครับเราก็สามารถจะดูหนังวันนี้เราต้องบอกว่า Google Map เนี่ยYouTube นะครับเราสามารถจะดูหนังได้โดยที่เขาเรียกว่าไม่ต้องดูได้ทุกเวลาครับขณะรถติดดูได้ตลอดนะครับโอเคลองสั่งงานด้วยเสียงก่อนนะครับ The Mask Singer นี่ครับมาเลยครับแล้วที่สำคัญครับนี่ก็คือ YouTube นะครับเราจะไม่พลาดรายการโปรดอีกต่อไปครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเวลาไหนนะครับนี่ก็คือ YouTube นะครับโอเคจาก YouTube แล้วฮะยังมีจุกนะครับแล้วก็ตะกี้ผมเห็นนะครับมีแผนที่ออฟไลน์ด้วยนะครับของไซจิกนะครับซึ่งเราสามารถจะเดินทางนำทางได้โดยที่เป็น3มิตินะครับแล้วไม่ต้องมาใช้สัญญาณเน็ตก็ได้นะครับตัวนี้เวิร์กมากๆครับโอเคนี่ก็คือ
ลูกเล่นของจอ Android 10 นิ้วนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็หัวหมอนหลังครับแล้วที่สำคัญระบบเสียงคันนี้สุดยอดมากครับนะครับท่านที่สนใจระบบนี้ในรถ HR-V นะครับก็ขอเชิญติดต่อได้นะครับที่ Mirage Audio ครับหรือโทรมาที่เบอร์นะครับ085ครับ417 4444ครับโอเควันนี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ